ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารายงานการออกแบบโรงเรือนมะเขือเทศนักเรียนต้องการข้อมูลอะไรบ้างในการออกแบบโรงเรือนมะเขือเทศ 1. ความต้องการน้ำของต้นมะเขือเทศ 2. ขนาดโรงเรือน 3. ประเภทของดิน 4. ที่ตั้งของโรงเรือนและบ่อน้รายชื่ออุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง ำ 1. ท่อน้ำ 2. หัวจ่ายน้ำ 3. แทงน้ำ 4. เครื่องปั๊มน้ำ 5. สวิตช์เปิดปิดอัตโนมัติ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ 10,000 บาท